อสว่างหน่อยนะคะแล้วก็มารดน้ำนะคะแล้วก็จะมาเขี่ยแกลบนี่ค่ะเขี่ยแกลบที่สั้นต้นของทานตะวันนะคะเพื่อนๆออกแต่ก็จะออกแบบไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาต้นยังอ่อนๆอยู่นะคะก็จะรดแล้วก็จะช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะเพราะว่าต้นยังไม่โตขึ้นเท่าไหร่นะคะเราจะต้องหาบัวรดน้ำแล้วไม่ก็สเปรย์ฉีดเนาะยังหาไม่เจอเลยนะคะค่อยๆเกี่ยวก่อนนะคะเพื่อนๆโอ้ไวหวานเยอะเลยนะคะตัวเยอะเลยแต่สวยงามน่าดูเลยนะคะเพื่อนๆชอบมากเลยทำด้วยแกลบครั้งนี้นะคะตอนนี้ต้นเขากำลังอวบอยู่นะคะขาวอวบนิดนึงแล้วนะคะยังไม่อวบมากนะคะเพราะว่าใบของเขายังไม่ได้ปรินะคะเพื่อนๆเดี๋ยวช่วยก่อนช่วยเกลี่ยก่อนนะคะเดี๋ยวมื้อเย็นเนี่ยตอนเย็นเนี่ยคงจะสูงขึ้นแล้วก็อาจจะโผล่แล้วก็ทำให้ต้นแข็งแรงกว่านี้นะคะอันนี้เราก็จะเกลี่ยช่วยก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูชมอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะติดตามเขาอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเราไม่เคยทำด้วยแกลบนะคะเราก็จะเอาใจใส่เขาหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นคลิปที่เพื่อนๆมองแล้วอาจจะจำเจนะคะแต่ไว้ก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะคะเรามีอะไรเราก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะความคิดเห็นอะไรอย่างนี้นะคะมีอะไรดีๆก็นำมาเสนอกันนะคะคิดว่าไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆมาดูตัวใหญ่เราดีกว่าเนี่ยตัวใหญ่เรานี่จะแน่นหนาขึ้นก็จะพร้อมเพรียงกันนะคะก็จะเป็นสวยงามอีกครั้งหนึ่งก็เป็นที่พอใจนะคะพอใจสำหรับวายมากเลยนะคะสำหรับคลิปแกลบนี่นะคะยังเหลืออยู่ขั้นตอนหนึ่งก็คือเผาแกลบนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะลองนำแกลบไปเผาทั้งที่ชอบหรือไม่ชอบก็ต้องทดลองไปนะคะว่าแกลบที่เผาสีขาวและสีดำเนาะสีดำมาเจอกับต้นสีขาวๆของทานตะวันเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีเรื่องฮาให้ชมอีกแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องฮาให้ชมอีกแล้วฮากับวายไปนะคะฮาแบบได้สาระนิดๆนะคะเพื่อนๆนี่ดูจากตรงนี้นะคะต้นเขาเสมอพรึบเลยนะคะเพื่อนๆแต่กระถางเล็กนี่รู้สึกว่าจะเป็นดินเขาจะเป็นดินแข็งมากไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากระถางสองกระถางนี่ไม่เหมือนกันนะคะแต่จะโรยด้วยแกลบขึ้นมาสวยงามมากเลยนะคะเท่ากันเลยเป๊ะเลยนะคะก็จะมีหลุดบ้างนะคะแต่ส่วนมากตรงนี้จะพอใจมากเลยความรู้เกล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ